เรื่องในวันนี้นะทุกใจในชาที่ว่าที่จะเพื่อความนั้นเราละมือสุดทุกคนรู้ทำทุกอย่างมือเราจะรู้แล้วจะการทำพุทธะเราก็จะทำของเราได้ตามระดับว่าเราจะรู้กระตุ้นจะมาThank you.